ผมขอรูปมุมเสยขึ้นไปบนหน่อยนี้หน่อยครับกรณียามาตากุสเลลงแล้วลงผมว่าลงอันตรายเว้ย
เดินอย่างนี้เลยนะ โอ้ยมันยังแพ้หรือเรา